สวัสดีครับพี่บีชาแนลครับวันนี้มีเมาส์1ตัวมาเล่าให้ฟังครับเป็นเมาส์ใหม่จากจีนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของสเปคนะครับเมาส์ตัวนี้น่าจะเป็นเมาส์ที่มีสเปคโหดที่สุดในบ้านผมแล้วล่ะในปัจจุบันนะครับเพราะว่าเขาใช้เป็น MCU ตัวท็อปสุดนะครับแล้วก็ใช้เป็น Speed Switch ด้วยเป็นเมาส์ตัวแรกของแบรนด์ครับแล้วก็มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจมากคลิปวันนี้ผมจะพยายามหาข้อมูลทุกๆด้านนะครับมาเล่าให้ฟังคิดว่าน่าจะเป็น1คลิปที่มีข้อมูลละเอียดที่สุดแล้วล่ะไปชมกันครับอย่างแรกเลยนะครับอยากจะให้มาช่วยอ่านชื่อแบรนด์กันก่อนนะครับคือผมพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับชื่อแบรนด์นานมากๆนะครับผมหาข้อมูลการอ่านชื่อแบรนด์นานกว่าหาข้อมูลตัวเมาส์อีกนะครับผมทั้งส่งข้อความไปหาทางแบรนด์นะครับเขาก็ยังไม่ได้มีการตอบกลับส่งอีเมลไปหาทุกคนนะครับก็ยังไม่ได้ข้อมูลที่พอจะเอามาเล่าได้นะครับก็มันมี2ชื่อครับก็จะมี CR Drago นะครับแล้วก็จะมี Cri Drago ผมขออ่านเป็น Cri Drago แล้วกันนะครับเพราะว่ามันน่าจะดูเท่กว่านะครับแล้วก็ชื่อเมาส์ครับก็มี2ชื่อเหมือนกันคือ KO1 กับ KO1 ผมก็ขออ่านเป็น KO1 แล้วกันเพราะว่ามันดูเท่กว่าสรุปว่าผมจะเรียกเมาส์ตัวนี้ว่าแบรนด์ Cridago นะครับชื่อรุ่น KO1 แล้วกันนะซึ่งหลังจากที่ผมตัดคลิปเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมจะลงแล้วแบรนด์ก็เพิ่งตอบผมมานะครับสรุปว่าอ่านว่า Cridago KO1 นะครับอันนี้คือจาก Official เลยเพราะฉะนั้นให้ยึดตามชื่อนี้นะครับชื่อแบรนด์ Cridago นะครับชื่อตัวเมาส์ KO1 ตามนี้นะเจ้า KO1 ครับนำเข้าโดยร้าน Mouse Innovation เจ้าเก่านะครับก็ตอนนี้เขาวางขายแล้วนะครับมีอยู่3สีขาวดำแล้วก็สีม่วงนะครับก็เขามีรับประกัน1ปีนะครับแล้วก็จะมี2ราคาในแอปส้มกับราคาที่สั่งทางหน้าแฟนเพจนะครับผมทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้แล้วนะครับก็ไปช้อปปิ้งแล้วกันโอเคมาดูตัวกล่องก่อนนะครับเขาจะมีการเปิดที่แปลกเหมือนกันนะครับอย่างแรกเลยคือเปิดฝาแบบนี้นะครับเราก็จะเจอกับตัวเมาส์ใช่ไหมแล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์เสริมครับซึ่งต้องเปิดตรงนี้นะครับจะเป็นช่องแบบนี้นะครับจะเป็นที่ใส่อุปกรณ์เสริมนะครับแล้วก็นี่คือหน้าตาของเจ้า KO1 ครับเป็นเมาส์ไซส์เล็กพอสมควรนะครับออกแนวหน้าต่ำท้ายโด่งเหมือนกันใส่เคเบิล1เส้นตัวรับ 8K ครับมาในรูปแบบทีวีนะครับพร้อมจอแสดงผลนะครับซึ่งเราสามารถปรับ DPI Polling Rate ได้นะครับในตัวจอนี้เลยกริปเทป1ชุดนะครับแล้วก็ฟีดสำรองอีก1ชุดแล้วก็ฟีดสำรองอีก1ชุดครับที่ Cridago เขาได้คอลแลบกับ Westlab นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นฟีดส้มแล้วก็ตัวนี้เป็นฟีดดำเท่าที่ผมหาข้อมูลคร่าวๆมาน่าจะเป็นฟีดสายสปีดนะครับ2ตัวนี้น่าจะเป็นฟีดสายสปีดโอเคครับมาดูน้ำหนักของ KO1 กันนะครับเมาส์ตัวนี้เป็นเมาส์อัลตร้าไลท์เวทนะครับน้ำหนักโคตรเบาเลยนะครับด้านล่างมีการเจาะรูนิดหน่อยครับซึ่งสามารถรีดน้ำหนักได้ราวๆ39 กรัมโคตรเบาเลยเพื่อนๆซึ่งหลายๆคนนะครับบอกว่าเจ้า KO1 เนี่ยมีรูปทรงที่คล้ายกับ Engine Gear OP1 นะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชัน W4K ที่ผมมีนะครับก็นี่คือ OP1 นะครับ W4K ไร้สายน้ำหนักอยู่ที่ 58.5 นะครับคือถ้าเกิดเราดูภาพจาก Euroshape ครับสังเกตว่ามันจะเป็นเมาส์ที่มีทรงคล้ายๆกันนะครับด้านหน้าแคบด้านท้ายบานออกนะครับเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งเหมือนกันคือถ้าภาพจาก Euroshape ผมรู้สึกว่าโอเคมันมีความใกล้เคียงกันนั่นแหละแต่ถ้าดูของจริงครับเพื่อนๆลองดูภาพของจริงดิผมรู้สึกว่ามันต่างกันเยอะเหมือนกันนะถ้าเกิดดูภาพของจริงนะซึ่งตรงนี้ผมจะสื่อว่าบางทีข้อมูลใน Euroshape มันก็บอกข้อมูลได้ไม่ครบทั้งหมดนะครับเราต้องมาดูภาพของจริง OP1 จะมีความยาวกว่าหน่อยๆนะครับแล้วก็ส่วนท้ายจะมีความบานออกน้อยกว่านะครับเจ้า KO1 ส่วนท้ายจะมีความบานออกมากกว่าตรงกลางของ KO1 นะครับอยู่ที่ราวๆ 55.5 มิลนะครับส่วน OP1 เหมือนจะแคบกว่าปะ OP1 อยู่ที่ประมาณ 54.6 มิลนะครับก็นั่นแหละ OP1 แคบกว่านิดเดียวแต่นะครับเจ้า KO1 ส่วนท้ายจะบานออกรู้สึกว่าเวลาจับแบบคอ aggressive คอ relax คอดูจะทำได้ดีกว่าเพราะว่าส่วนท้ายมันมีความบานมาสัมผัสกับอุ้งมือนะครับเวลาเราจิกตัวเมาส์นะครับนิ้วโป้งกับนิ้วนางจะหนีบตัวเมาส์ได้ดีมากๆนะครับซึ่งจะต่างกับ OP1 มันเป็นหน้าต่ำท้ายโด่งก็จริงนะครับเพียงแต่ว่าตรงกลางแคบนะครับแล้วก็ส่วนท้ายบานออกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่คือถ้าเกิดจะควบคุมเมาส์ในแนวตั้งใช้นิ้วในการเลื่อนเมาส์ขึ้นลงรู้สึกว่า KO1 ทำได้ดีกว่าแต่ก็สามารถพูดได้เหมือนกันนะครับว่า KO1 มีความคล้าย OP1 เพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะสั้นกว่านะซึ่งผมก็ลองหาเปรียบเทียบเพิ่มเติมนะครับก็ไปเจอ X2 Casey Light Version Mini นะครับอย่างที่ผมมีในบ้านนะครับถ้าดูภาพจาก Euroshape ครับสังเกตว่ายาวเท่ากันกว้างต่างกัน1มิลนะครับแล้วก็สูงเท่ากันคือ37มิลนะครับแต่พอมาดูของจริงนะครับโอเคแหละเป็นเมาส์ที่เล็กทั้งคู่นะครับเพียงแต่ว่า KO1 ส่วนตรงกลางแคบกว่านะครับก็จะจับได้กระชับมากกว่านี่ก็จะมีความมั่นคงที่ดูจะมากกว่านะอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่าคล้ายครับคือตัวนี้ครับ Lamsu Atlantis Mini นะครับเวอร์ชันมินิ
1คือมันเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งเหมือนกันนะครับแล้วก็2ครับตรงกลางมีความแคบเหมือนกันเพียงแต่ว่าเรื่องของความยาวนะครับแอลเลนติสดูจะยาวกว่าหน่อยๆนะครับแต่โดยรวมเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งที่ตรงกลางแคบท้ายบานออกพอๆกันทั้งคู่ครับแน่นอนครับเจ้า KO1 เนี่ยมีการรีดน้ำหนักที่ผมรู้สึกว่าเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของโครงสร้างเรื่องของพลาสติก ABS ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันแอบมีความเปราะๆเหมือนกันบางครั้งเวลาเราบีบแรงๆกดแรงๆอาจจะมีเสียงกรอบแกรบนิดนึงแต่ไม่ได้ส่งผลต่อการเล่นนะครับไม่ได้ส่งผลต่อการเล่นเรื่องของสเปคครับใช้เป็น PixArt 3950ครับก็เป็นเซนเซอร์ตัวท็อปล่าสุดนั่นแหละแล้วก็ไฮไลท์สำคัญของเมาส์นี้ครับคือข้างในครับเขาใช้เป็น MCU เวอร์ชันท็อปสุดแรงสุดนะครับนั่นก็คือ Nordic Series 54H20 นะครับซึ่งเราสามารถเจอ MCU ตัวนี้ได้ในเมาส์ ATK เวอร์ชัน Extreme ตัวล่าสุดนะครับนั่นแปลว่าเป็น MCU ตัวที่โหดที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะมีการส่งสัญญาณที่เร็วมากนะครับค่า Click Latency จะมีความต่ำมากๆนะครับนั่นคือเวลาเราคลิกเวลาเรากดส่งสัญญาณมันจะมีการประมวลผลแล้วก็การส่งข้อมูลที่เร็วที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเมาส์ตัวนี้คลิกได้ไวคลิกได้เร็วนะครับสเปคเทียบเท่ากับเมาส์ของ ATK เวอร์ชัน Extreme เวอร์ชันท็อปสุดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญนะครับเมาส์ตัวนี้เขาใช้สวิตช์ Speed Switch นะครับที่เป็นของ Huano นะครับ Transparent Shell Pink Dot นะครับซึ่งสวิตช์ตัวนี้ครับจะมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า SPDT นะครับย่อมาจาก Single Pole Double Throw นะครับพูดง่ายๆคือมันจะมีความคล้ายๆกับสวิตช์ของ Endgame Gear ที่เราสามารถปรับค่าการทำงานของมันได้อะเพราะว่าโดยปกตินะครับเวลาสวิตช์ทำงานเวลาเรากดลงไปมันต้องรอให้ตัวเหล็กข้างในแตกกันก่อนมันถึงจะทำการส่งข้อมูลใช่ไหมครับแต่เนี่ยครับแค่เรากดเบาๆนะครับยังไม่ต้องสัมผัสด้านล่างมันก็ส่งข้อมูลแล้วเพราะว่าตรงนี้มันมีการขยับคือแค่ตรงนี้ขยับมันก็ส่งข้อมูลแล้วนั่นแปลว่ามันจะส่งข้อมูลได้ไวมากๆนะครับจะมีความคล้ายๆกับของ Endgame Gear เลยเทคโนโลยีเดียวกันนะครับซึ่งเมาส์ OP1 มันได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมาส์ที่ Click Latency ต่ำที่สุดคือคลิกได้ไวที่สุดในโลกใช่ไหมครับซึ่งอันนี้ครับเจ้า KO1 มันเทคโนโลยีเดียวกันแถมยังใช้เป็น MCU เวอร์ชัน 54H20 อีกยิ่งประมวลผลได้เร็วขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามความเห็นของผมนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะผมมีความรู้สึกว่าเรื่องของสเปคนะตัวเนี้ยมันน่าจะคลิกได้เร็วกว่า OP1 อีกนะถ้าเราพูดในเรื่องของสวิตช์กับเรื่องของ MCU นะครับแล้วก็ฟีลลิ่งการกดผมรู้สึกว่ามีความคล้ายๆกับHuano Blue Shell Pink Dot เลยนะครับมันเป็น Huano เหมือนกันแล้วก็มีความแอบนุ่มๆเหมือนกันใช้แรงในการคลิกน้อยมากคือตอนที่ผมใช้งานครั้งแรกใช้เล่นครั้งแรกผมรู้สึกว่าใช้แรงคลิกน้อยจนเกินไปได้ซ้ำเพราะว่าผมอาจจะยังไม่ชินผมใช้พวก Omron ใช้ FE มาก่อนนะครับแล้วพอมาจับตัวนี้รู้สึกว่าใช้แรงในการคลิกน้อยมากๆฟังเสียงคลิกนิดนึงแล้วกันแล้วก็ในการที่จะลดน้ำหนักให้เบาที่สุดนะครับตัวนี้ให้แบตมาที่200มิลลิแอมป์ถือว่าเป็นก้อนเล็กพอสมควรนะครับการใช้งานเนี่ยPolling Rate 1,000 ได้ประมาณ80ชั่วโมงนะครับแล้วก็ Polling Rate 8,000 น่าจะได้ที่ราวๆ20กว่าชั่วโมงประมาณ 15-20 ชั่วโมงถือว่าเป็นก้อนเล็กเหมือนกันแล้วก็ MCU เป็นตัวแรงที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นกินแบตมากแน่นอนแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือเรื่องของตัวรับของเขานะครับก็จะมีแสดงผลข้อมูลเพียบเลยเรื่องของแบตเรื่องของ DPI เรื่องของ Polling Rate นะครับแล้วก็จะมี3ปุ่มให้ปรับนะครับสามารถปรับ DPI ได้ปรับ Polling Rate ได้แล้วก็ CE Mode น่าจะเป็นโหมด Competitive นะครับโหมดการแข่งขันนั่นแหละก็สามารถเลือกได้ว่าจะ on หรือ off นะครับอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญของเมาส์ตัวนี้คิดว่าเป็นเรื่องซอฟต์แวร์นะครับกดเข้ามาเลยนะครับโทนดำตัดกับม่วงนี่ครับหน้าแรกเรื่องของการเซตค่า DPI ครับแล้วก็ Polling Rate สูงสุดที่ 8,000 นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ Rebody 10 ครับ 0.7 ปรับได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ CE น่าจะเป็น Competitive Mode นั่นแหละนะครับก็ตัวเมาส์จะมีการรีดค่า FPS สูงถึง 20,000 นะครับนั่นแปลว่าตัวเมาส์เนี่ยมันจะมีการสแกนลงบนแผ่นรองเมาส์นะครับ 20,000 ครั้งต่อวินาทีนั่นแปลว่าเวลาเราตวัดเมาส์ไวๆนะครับตัวเมาส์จะมีการติดตามเป้าจะมีการจิกเป้าที่ดีมากๆแน่นมากๆหนึบมากๆนะครับแต่ก็จะกินแบตมากขึ้นอาจจะ2เท่าด้วยซ้ำนะครับก็มาเลือกได้นะครับเปิดหรือปิดหรือว่าจะกดในตัวรับ 8K ก็ได้Advanced Setting ครับเป็นเรื่องของการเซตค่า Debug Time นะครับซึ่งตรงนี้สำคัญ Debug Time ต้องอธิบายไหมก็คือค่าการหน่วงนั่นแหละนะครับเวลาเราจะคลิกรัวๆจะต้องให้ตัวสวิตช์มันมีการหน่วงเวลาเท่าไหร่ถึงจะทำงานครั้งต่อไปได้นะครับสำหรับคนที่ชอบสแปมรัวๆคลิกไวๆนะครับก็อาจจะปรับที่1หรือ2นะครับแต่ก็ไม่แนะนำให้ปรับต่ำมากนะครับผมแนะนำแค่ว่า4 5 6น่าจะเป็นค่าที่มาตรฐานนะครับ
แล้วก็ตรงนี้ครับไฮไลท์เลย Speed Click Mode ครับคือการเปิดการใช้งาน SPDT นะครับอย่างที่ผมบอกไปตัวสวิตช์จะมีการทำงานที่มันจะมีความเหมือน Rapid Trigger ในคีย์บอร์ดคือเราไม่ต้องกดไปสุดแค่เรากดลงไปนิดนึงตัวสวิตช์ก็ทำงานแล้วไม่ต้องรอให้เหล็กมันกระทบกันนะครับมันก็ทำงานแล้วซึ่งก็จะส่งผลต่อการคลิกนะครับทำให้ส่งข้อมูลได้ไวขึ้นคลิกได้ไวขึ้นซึ่งสามารถเซตแยกได้นะครับระหว่างซ้ายกับขวานะแต่อันนี้ผมก็แนะนำให้แค่ซ้ายอย่างเดียวก็พอนะครับขวาเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดเท่าไหร่แล้วก็ตรงนี้ครับ motion sync ripple angle ปรับได้นะครับ tournament score ตัวนี้ก็น่าจะคล้ายๆของ final mouse นะครับแล้วก็ angle adjustment สามารถปรับได้ก็ไม่แนะนำให้ปรับนะครับ remap ปุ่มทำได้นะครับ macro setting ทำได้แล้วก็ surface calibration อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันทำงานยังไงคือเราไม่สามารถปรับอะไรได้เลยคือมันน่าจะประมวลผลในเรื่องของแผ่นรองเมาส์ว่ามันมีคุณภาพแค่ไหนอะไรประมาณนี้แต่ปรับอะไรไม่ได้เพื่อนๆมุมล่างซ้ายครับความเข้มข้นของสัญญาณครับอันนี้ผมวางตัวรับไว้ใกล้กับเมาส์ครับก็อยู่ที่ 99% ประมาณนี้ครับซอฟต์แวร์ซึ่งสำคัญนะครับสำหรับเมาส์ที่มันมีลูกเล่นเยอะๆนะครับซอฟต์แวร์เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ polling rate นะครับ 8,000 ยาวๆไม่มีปัญหาอะไรครับโอเคครับพาร์ทสำคัญความรู้สึกในการใช้งานครับอย่างแรกเลยผมรู้สึกว่าเมาส์ตัวเนี้ยมันยัดอะไรมาเยอะแยะมากเลยคือ1เป็นเมาส์ที่เบาโคตรน้ำหนักประมาณนี้ถือว่าเบามากๆนะครับแล้วก็งานประกอบถือว่าดีนะครับมันเบาก็จริงพลาสติกบางก็จริงนะครับแต่งานประกอบก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่ไม่ได้เจอปัญหาในการเล่นอะไรนะครับ2คือเรื่องของรูปทรงครับอย่างที่บอกไปมันมีความคล้ายๆกับ OP1 เหมือนกันถ้าดูภาพจาก Elo Shape ครับคล้ายกับ OP1 แต่ถ้าดูของจริงประมาณนี้เลยลองตัดสินกันเอาเองนะครับถามว่ามันคล้าย OP1 ไหมผมรู้สึกว่าไม่ค่อยคล้ายเท่าไหร่คือ KO1 มีความสั้นกว่าพอสมควร OP1 มันยังมีส่วนท้ายที่มันซัพพอร์ตกับอุ้งมือเราได้ดีนะครับแต่เจ้าตัวนี้มันสั้นส่วนท้ายมันสั้นนะเวลาแนบอุ้งมือไปก็ถ้าคนมือใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะล้นเหมือนกันนะคิดว่าเมาส์ตัวนี้น่าจะเหมาะกับคนมือเล็กมากกว่านะหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมือใหญ่แต่จับแบบคอเป็นหลักคิดว่ายังโอเคอยู่ยังได้อยู่นะครับข้อ3เรื่องของเทคโนโลยีที่ถือว่าโหดมากๆนะครับ MCU เวอร์ชันท็อปสุดนะครับ 54H20 แล้วก็ Speed Switch นั่นแหละครับ2สิ่งเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะทำให้เมาส์ตัวนี้มีค่า Click Latency ที่ต่ำที่สุดในโลกหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าเราดูเรื่องของสเปคนั่นแหละมันโหดจริงๆนะครับทั้ง MCU ทั้ง Switch ผมก็ไม่มีข้อมูลทดสอบเหมือนกันนะครับเรื่องของค่า Click Latency แต่ผมก็มั่นใจว่ามันน่าจะเป็น1ตัวที่มีค่า Click Latency ที่ต่ำเกือบจะที่สุดในโลกหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์แต่ต่ำแน่นอนต่ำเป็นลำดับต้นๆในวงการ Gaming Gear แน่นอนนะครับข้อสังเกตนะครับผมคิดว่า Switch ตัวเนี้ยน้ำหนักในการคลิกต่ำไปนิดนึงคือเราใช้แรงนิดเดียวมันสามารถทำงานได้เลยก็อันนี้มันก็แล้วแต่คนนะแต่บางครั้งผมรู้สึกว่าเวลาวางนิ้วไปมันก็แอบคลิกเองได้เหมือนกันในช่วงแรกๆนะครับที่ผมยังไม่ได้ปรับตัวนะครับผมเอานิ้วไปแตะๆมันก็ทำงานเลยซึ่งถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยๆทำความคุ้นชินไปเรื่อยๆตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเป็นสวิตช์1ตัวที่ใช้แรงในการคลิกน้อยกว่า Omron Optical 100% นะครับแล้วก็อีก1เรื่องนะครับผมคิดว่าไอจอทีวีตัวนี้ครับตัวรับตัวนี้คิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยนโหมดการใช้งานสักหน่อยไหมเพราะว่าถ้าเกิดเราเสียบสายมันก็จะขึ้นข้อมูลตรงนี้ตลอดเวลาเลยนะครับคิดว่าบางทีมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรอาจจะแบบเป็นเวลาไหมหรือว่าแทรกไฟล์กิฟต์ไหมอะไรประมาณนี้อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวแล้วกันแต่โอเคมันก็ดีแหละมันก็บอกข้อมูลเมาส์ของเรานะครับเพียงแต่ว่าเราก็อาจไม่ได้ใช้งานตลอดอะไรประมาณเนี้ยนั่นแหละครับถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นแฟนเมาส์เล็กนะครับเป็นแฟนเมาส์ N-Game Gear OP1 นะครับแล้วก็เป็นแฟนเมาส์น้ำหนักเบาคิดว่าเจ้า KO1 น่าจะเป็นคำตอบนะครับแล้วก็ด้วยเรื่องของราคาครับเมาส์ Innovation นำเข้ามาขายนะครับก็มีทั้งราคาในแอปส้มแล้วก็ราคาที่สั่งซื้อผ่านทางหน้าแฟนเพจนะครับราคาต่างกันแล้วก็รับประกัน1ปีเต็มนะครับจากเมาส์ Innovation ครับมี3สีขาวดำม่วงนะครับคิดว่าเป็นอีก1ตัวที่สเปคโหดมากๆน้ำหนักเบามากๆถ้าเกิด2สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆตามหาอยู่คิดว่า KO1 คือคำตอบครับ